ติหมดเลยพอวิวาจันตุตาภะโลภววินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยตุกิทิยคังภวะอภิวาทนาสิริสเดชจังวุฒังยิโนจัตตาโลธรรมวัฏฐานติอายุวันโนสุขังพลังโตอันทลันทัวสุขิตัววิรุณทัวทัสสะสะเนอโรคัวสุขิตัวหัวหิสหัสสะเปยาทิพิสาอัตถลัตถาสุขิตาวิรุณทัวทัสสะสะเนอโรคาสุขิตาหัวหิสหัสสะเปยาทิพิเตอัตถลัตถาสุขิตาอาภัวทัสสะสะเนอโรคาสุขิตาหัวทัสสะเปยาเจยันปัวปัวทิยาปัวเลสะกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยวิจยาสุจยมังคะเลปลาจิตปันลังเจสิเสปะทวิโภคะเลปิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปัตโตตติสุนาคตังสุมังคลังสุภาภาตังสุติตังสุขโนสุมาหัวตัวจะสุยิตทางพระมจาเยสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเรทิเตปทากินาปทากินานิกตาวานลพันตาเตนปทากิเนภวตุสัมปมังคลังลาคันตุสัมวัตตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสะโสเทภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังลาตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสะโสเทภวันตุเตภวตุสัพพะมังลาคันตุสัพ
ให้การต้อนรับนะครับให้การต้อนรับขันจ่าขันโบขันเงินขันทองสิ่งของที่จะนำมาเส้นมาไหว้นะครับบอกผีบ้านผีเรือนผีปู่ย่าตายายนะครับเพื่อให้รับรู้ว่าวันนี้จะมีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ภายในใจคาบ้านเรือนหลังนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกกล่าวกันให้ผีปู่ย่าตายายผีบ้านผีเรือนได้รับรู้รับทราบอย่าให้ได้มาแผ่วพานนะครับให้ปกปักรักษาปกป้องแผ่วอย่าให้มีภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งมวลทางด้านหน้าเมื่อมีการพูดคุยกันนะครับเป็นที่พออกพอใจก็จะได้ผ่านเข้ามานะครับถ้ายังไม่พอใจก็ยังจะไม่ให้ผ่านนะครับถ้ายังไม่พอใจก็ยังจะไม่ให้ผ่านเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องพูดคุยกันให้เข้าใจมีสิ่งไหนที่จะแลกเปลี่ยนผ่านตรงนั้นแล้วยังเหลือด่านอีกด่านหนึ่งนะครับยังเหลืออีกด่านสุดท้ายซึ่งเป็นด่านใหญ่นะครับด่านที่จะเข้ามาภายในชายคาบ้านเรือนจะต้องเป็นอีกด่านหนึ่งผู้พูดเองก็อยากจะมีด่านสักด่านหนึ่งเหมือนกันนะครับมีซองจะได้รับแต่ซองและซองมันจะมีถอดรองเท้าต้องทำการล้างเท้าให้เจ้าบ่าวถอดรองเท้าบนคนต้นรวงถอดรองเท้าถุงเท้าให้กับเจ้าบ่าวเพื่อที่จะล้างเท้าก่อนที่จะเข้ามาในชายคาบ้านเรือนต้องมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์ผุดพองนะครับด่านเยอะเหลือเกินผ่านประเพณีแล้วต้นกล้วยต้นอ้อยเขาจะยอมเข้าบ้านง่ายๆนะครับถ้าไม่มีสิ่งแรกเปลี่ยนเขาจะไม่เข้าเลยเพราะฉะนั้นเจ้าสาวนะครับฝ่ายเจ้าสาวเพื่อเตรียมสิ่งของที่จะแลกเปลี่ยนนะครับต้นกล้วยต้นอ้อยไม่เข้างานนี้ก็จะไม่เป็นผลสำเร็จเก็บเท้าสักนิดนึงนะครับล้างเท้าแล้วทำความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ผุดพองนะครับมาเจ้าสาวก็เป็นจงก้มลงกราบเจ้าบ่าวนะครับเสร็จแล้วมาเสียบที่พื้นโคมนะครับเป็นการเช็ดวันนี้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับเจ้าสาวจะดูแลเจ้าบ่าวเป็นอย่างดีแต่วันข้างหน้าไม่รับรองนะครับเจ้าบ่าวเราเชิญเข้าบ้านนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่เดินทางมาจากประเทศเบลเยียมนะครับคุณผู้ชมอยู่นะครับมันมีอีกนะมันมีอีกเรื่องที่อีกเจ้าสาวนะเจ้าสาวต้องหาสิ่งแรกเปลี่ยนนะครับต้นกล้วยต้นอ้อยเป็นสิ่งสำคัญในกระบวนขันหมากเพราะฉะนั้นต้องหาสิ่งแรกเปลี่ยนด้วยนะครับต้องหาสิ่งแรกเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเลยหาสิ่งแรกเปลี่ยนต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับถ้าอย่างนั้นเขาจะไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเลยนะครับประเพณีบ้านเราจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับต้นกล้วยนะครับจะเป็นสิ่งที่แทนคำว่าขยายพันธุ์ได้เร็วเป็นพืชที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายมีลูกผลดกนะครับในลำต้นนะครับสามารถที่จะเอาไปนำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนของลำต้นกล้วยนะครับต้นอ้อยเองนะครับมีใบหนาใบยาวนะครับมีข้อที่ถี่แต่ว่ามีพืช
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะครับมีความหวานนะมีความหวานอ่อนโยนไปแก้ต้องมาใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายวินโพทำได้หมาล่าแล้วนะครับวันนี้เจ้าบ่าวที่เดินทางมาจากทางถิ่นนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่บนละซีโลกเลยก็ว่าได้นะครับอยู่ที่โน้นประเทศเบลเยียมนะครับประเทศเบลเยียมมาจากแดนไกลนะครับการนั้นเป็นสิ่งสำคัญใครว่าไม่สำคัญครับไม่ว่าจะอยู่ในเสียงใครนะครับที่รักนั้นคือที่จะมีแต่น้องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าบ่าวได้พิสูจน์ให้เห็นว่ารักเจ้าสาวอย่างแท้จริงในที่สุดก็การเจรจาหารือกันก็เป็นที่ยุตินะครับผ่านเข้าไปในสายตาบ้านกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่นึงนะครับก็คงจะได้เข้าสู่เอาน้ำสังน้ำอุ่นนะครับประสาทคนที่ผู้บ่าวสาวคุณพ่อคุณแม่ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับเชิญด้านในเลยนะครับท่านภาพไปก็นักข่าววันนี้มาหลายสำนักมาทำข่าววันนี้เจ้าสาวแสนสวยเจ้าบ่าวเองก็รูปรอนะครับเดินทางมาจากประเทศเบลเยียมแก้วมันไปกินฮะแก้วเองนะเมื่อบอกมีเธอ